ในระหว่างช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนเมษายนของทุกปีภาคเหนือของประเทศไทยมักประสบปัญหาฝุ่นละอองที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของประชาชนส่งผลกระทบต่อด้านสิ่งแวดล้อมตลอดจนด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคธุรกิจการท่องเที่ยวที่หมอกควันบดบังทัศนวิสัยทางด้านการท่องเที่ยวจนส่งผลกระทบต่อทั้งด้านการจราจรทางบกและทางอากาศจนเป็นสาเหตุให้มีการยกเลิกหรือเลื่อนเที่ยวบินบ่อยครั้งปัจจัยแห่งความสำเร็จในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าของภาคเหนือในช่วงปี 2560 ถึง 2561 โดยกระทรวงมหาดไทยได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานในฐานะหน่วยงานหลักในการดูแลพื้นที่โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงกลาโหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงคมนาคมกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงกระทรวงอุตสาหกรรมโดยให้การสนับสนุนมาตรการหลักมุ่งเน้นการลดการเกิดไฟที่ต้นเหตุปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เผาป่าลดการเผาเศษวัสดุการเกษตรและหากเกิดไฟให้เร่งดับไฟก่อนที่จะลุกลามนำระบบซิงเกิลคอมมานด์มาใช้ในการสั่งการและกำกับเพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือมีการวางแผนและมีการป้องกันได้อย่างเป็นระบบมีการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์จากข้อมูลการบริหารจัดการในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างต่อเนื่องจึงขอเสนอแนวคิดในการนำระบบดิจิทัลเข้ามาใช้ในการพัฒนาระบบฐานข้อมูลเพื่อใช้ในการวางแผนและการตัดสินใจของผู้บริหารทั้งในระดับพื้นที่จังหวัดและกำหนดเป็นนโยบายระดับประเทศในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าโดยจัดเก็บข้อมูลในระดับปฐมภูมิทุติยภูมิในระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data Platform ผ่านระบบการจัดเก็บข้อมูล Cloud Computing และนำปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence หรือ AI เข้ามาใช้ในการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลดังนี้การจัดทำข้อมูล Big Data Platformสามารถจำแนกชนิดข้อมูลได้เป็น 3 กลุ่มหลักได้แก่ 1. ข้อมูลด้านภูมิศาสตร์ภูมิประเทศ 2. ข้อมูลด้านเศรษฐกิจและ 3. ข้อมูลด้านสังคมเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของปัจจัยต่างๆอันจะนำไปสู่การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของปัจจัยที่เป็นสาเหตุหลักในการเกิดปัญหาหมอกควันไฟป่าได้ดังนี้ 1. ข้อมูลด้านภูมิศาสตร์ภูมิประเทศอันเป็นปัจจัยโดยตรงที่ก่อให้เกิดปัญหาหมอกควันไฟป่าประกอบด้วยข้อมูลสภาพพื้นที่เช่นพื้นที่ราบภูเขาพื้นที่ราบสูงความสูงจากระดับน้ำทะเลความชื้นสัมผัสสภาพอากาศอุณหภูมิปริมาณฝนทิศทางลมและข้อมูลการเกิดจุดความร้อนหรือฮอตสปอตในอดีตนอกจากนี้ยังมีข้อมูลจาก GISDA รวมทั้งแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเป็นต้น 2. ข้อมูลด้านเศรษฐกิจประกอบด้วยข้อมูลรายได้ของประชากรต่อคนต่อปีการประกอบอาชีพราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญสัดส่วนหนี้สินปริมาณการขายสุราและบุหรี่ปัญหาความยากจนจำนวนพื้นที่เกษตรกรรมพื้นที่อุตสาหกรรมอัตราการจ้างงานและอัตราการว่างงานเป็นต้นและ 3. ข้อมูลด้านสังคมประกอบด้วยขนาดของหมู่บ้านเพศอายุความหนาแน่นของประชากรอัตราการเกิดอัตราการตายและอัตราการย้ายถิ่นรวมถึงปริมาณขยะอัตราการติดยาเสพติดอัตราการติดสุราและบุหรี่รวมทั้งจำนวนคดีและปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่เป็นต้นทั้งนี้ในการจัดทำฐานข้อมูล Big Data Platform ขอเสนอแนวคิดให้ทุกจังหวัดในภาคเหนือนำระบบ Cloud Computing มาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลและติดตั้งระบบฐานข้อมูลโดยใช้บริการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลใน Cloud Storage เพื่อให้เกิดความสะดวกและประหยัดรวมทั้งมีความปลอดภัยนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาใช้ในการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลและใช้คาดการณ์พื้นที่ที่เป็นจุดวิกฤตจุดเฝ้าระวังในการเกิดปัญหาหมอกควันและไฟป่าในเขตภาคเหนือเช่นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ชุดข้อมูลอาทิสภาพพื้นที่ป่าเปรียบเทียบกับข้อมูลรายได้ของประชากรต่อคนต่อปีหรือข้อมูลปริมาณขยะในพื้นที่เปรียบเทียบกับการเกิดจุดฮอตสปอตในอดีตว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยสำคัญจนก่อให้เกิดปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่หรือไม่อย่างไรทั้งนี้ในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในภาคเหนือนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งยวดในขั้นตอนของการวางแผนและเตรียมการรับมือกับปัญหาหมอกควันและไฟป่าได้ก่อนเกิดเหตุล่วงหน้าซึ่งถือเป็นนวัตกรรมภาครัฐในด้านของการวางแผนอันจะเป็นประโยชน์
ต่อการยกระดับการบริหารจัดการภาครัฐ 4.0 เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประโยชน์สุขของประชาชนอย่างแท้จริง